นะนี่หว่าฮะดูไอ้เหี้ยแม่งโหดอ่ะไม่เกรงใจนะเลยโหดร้ายเกินไปเปล่าเกรงใจนะมึงดิอย่าเป้งเฮงอย่าเป้งเฮงยกกูสวนสินะสวนจะเตะหมาไม่ร้องหรือเปล่าดูแม่งเตะหมาไม่ร้องเลยถูกว่านะเฮ้ยโอ้ยหมาต้องร้องแล้วตอนนี้อุ้ยเหี้ยไปเหี้ยอุ้ยโดนแม่งจิ้มซ้ายหลังไปแม่งหน้าหงายทุกดอกเลยหลังไม่หนักเลยก็ไม่หนักทั้งคู่ไอ้นี่มันผมที่ว่ามันเหมือนแบบมันเลยสี่แยกวะใช่ทั้งคู่อ่ะอาวุธมันไม่หนักอะไรแล้วเรียกว่าต่อยค่าตัวเฮ้ยจริงๆไกลพอได้อยู่